All About Along ภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาคุณเข้าสู่โลกของอาหลางชายผู้เคยทำผิดพลาดในอดีตจนต้องแยกทางกับคนรักและนั่นทำให้เขาต้องเลี้ยงลูกชายเพียงลำพังแต่เมื่อวันหนึ่งคนรักเก่าซึ่งเป็นแม่ของลูกชายกลับเข้ามาในชีวิตของเขาอีกครั้งความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูกจึงถูกท้าทายอย่างหนักและการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลตัวหนังไม่ได้เล่าแค่เรื่องราวของครอบครัวที่แตกสลายเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความรักของพ่อที่มีต่อลูกในแบบที่เข้าถึงหัวใจของผู้ชมเสน่ห์ของภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ที่การผสมผสานระหว่างอารมณ์ที่ลึกซึ้งและการแสดงที่ทรงพลังการแสดงของโจเหวินฟะเป็นอีกจุดเด่นที่ดึงดูดด้วยการถ่ายทอดบทบาทของพ่อผู้พยายามชดใช้ความผิดพลาดในอดีตการแสดงของโจเหวินฟะจะทำให้หัวใจของคุณแตกสลายและอบอุ่นในเวลาเดียวกันการแสดงของโจเหวินฟะจะทำให้คุณหลงรักตัวละครนี้ขณะที่ซินเวียชางก็สามารถรับบทแม่ได้อย่างเข้มแข็งและอ่อนไหวในเวลาเดียวกันภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้คุณหัวเราะร้องไห้และทบทวนถึงความหมายของความรักและครอบครัวภาพยนตร์เรื่องนี้จะพาคุณดื่มด่ำไปกับความรักความสูญเสียและการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตคุณพร้อมจะสัมผัสกับเรื่องราวที่กระแทกใจและท้าทายทุกอารมณ์ของคุณหรือยังเราจะมาเตรียมตัวเสียน้ำตาและทบทวนความหมายของครอบครัวในอีกแง่มุมหนึ่งไปด้วยกันเมื่อครั้งที่อาหลางและพอปอทั้งคู่ยังรักและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่เนื่องจากอาหลางเป็นคนใช้ชีวิตอย่างโลดโผนดูไม่มีอนาคตแม่ของพอปอจึงไม่ได้ชอบอาหลางและคัดค้านการแต่งงานของพวกเขาและในที่สุดการแยกทางของทั้งสองก็มาถึงมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องความแตกต่างทางนิสัยและวัยหนุ่มสาวที่ยังไม่พร้อมจะมีชีวิตคู่แต่ยังเป็นผลมาจากการที่อาหลางนอกใจเธอเขาลักลอบมีสัมพันธ์กับหญิงอื่นทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวหลังจากทะเลาะกันสุดท้ายความสัมพันธ์ของพวกเขาก็พังลงในวันที่พอปอกำลังจะคลอดลูกที่โรงพยาบาลอาหลางก็เข้าไปพัวพันกับการแข่งรถผิดกฎหมายและถูกตัดสินจำคุกหลังเธอคลอดลูกแม่ของเธอโกหกเธอว่าลูกของเธอคลอดออกมาแล้วเสียชีวิตและต่อมาแม่ของเธอได้พาเธอไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาพอปอตัดสินใจทิ้งอาหลางไปเพื่อเดินตามเส้นทางของตัวเองแต่ก่อนจะไปแม่ของพอปอได้เอาลูกของเธอไปไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและไปโกหกอาหลางว่าพอปอเสียชีวิตจากการคลอดลูกหลังจากพ้นโทษอาหลางไปรับลูกมาจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในฐานะพ่อที่ต้องเลี้ยงลูกเพียงลำพังอาหลางพยายามทำทุกอย่างเท่าที่เขาทำได้แม้ว่าชีวิตจะยากลำบากเขาทำงานหนักเพื่อให้ลูกชายมีชีวิตที่ดีที่สุดแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ดีพอแต่ความรักที่เขามีต่อลูกไม่เคยลดน้อยลงเขายอมเสียสละความฝันและความสุขของตัวเองเพื่อลูกความสัมพันธ์ระหว่างอาหลางและลูกชายของเขาเป็นมากกว่าความรักของพ่อลูกธรรมดามันเป็นสายใยที่เกิดจากการอยู่ด้วยกันเพียงลำพังมาตลอดหลายปีอาหลางทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีที่สุดเขาไม่ใช่พ่อที่สมบูรณ์แบบแต่เขาทุ่มเททั้งหัวใจเพื่อเป็นทุกอย่างให้ลูกทุกๆวันอาหลางเลี้ยงดูลูกด้วยความรักอย่างเต็มเปี่ยมพวกเขาหัวเราะไปด้วยกันเล่นกันเหมือนเพื่อนและคอยพึ่งพากันในทุกช่วงเวลาลูกชายคือแสงสว่างเดียวในชีวิตของเขาและลูกก็รักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขความผูกพันระหว่างพ่อลูกนี้เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งไม่ว่าภายนอกชีวิตจะสับสนหรือยุ่งเหยิงแค่ไหนพวกเขาก็ยังมีความรักที่คอยหล่อเลี้ยงหัวใจให้แก่กันหลายปีต่อมาพอปอกลับเข้ามาในชีวิตของอาหลางอีกครั้งเธอกลับมาจากอเมริกาพร้อมกับแฟนหนุ่มเพื่อถ่ายทำโฆษณาตอนนี้เธอได้กลายเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงวันหนึ่งมีการออดิชั่นและเด็กชายที่ถูกเธอคัดเลือกคือลูกชายของอาหลางซึ่งตอนนั้นเธอยังไม่รู้ว่าคือลูกของเธอด้วยอาหลางพาลูกไปที่สำนักงานของบริษัทโฆษณาและได้พบกับพอปออีกครั้งแต่เขาก็รู้สึกผิดหวังเมื่อพบว่าพอปอมีแฟนใหม่แล้วการพบกันครั้งนี้เต็มไปด้วยความอึดอัดความเจ็บปวดที่เกิดจากอดีตความรู้สึกที่ยังไม่จางหายแม้ทั้งสองคนต่างจะยังมีความทรงจำร่วมกันอยู่ในฉากที่พอปอได้พบลูกชายของเธอเป็นครั้งแรกมันเป็นช่วงเวลาที่อัดแน่นด้วยความรู้สึกหลากหลายเธอไม่ได้รู้ตัวทันทีว่านั่นคือลูกของเธอเองจนกระทั่งเธอได้ยินชื่อและได้เห็นบางสิ่งที่เชื่อมโยงกับอดีตอันเจ็บปวดชั่วขณะนั้นหัวใจของเธอเต้นแรงราวกับเวลาได้หยุดลงทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆเงียบไปเหลือเพียงเสียงหัวใจที่สั่นไหวในความรู้สึกผิดและความเสียใจที่เกาะกินหัวใจเธอมานานหลายปีในฉากที่อาหลางต้องเผชิญหน้ากับพอปอและเปิดเผยความจริงว่าเด็กชายที่เธอเคยทิ้งไปก็คือลูกชายของเธอเช่นกันมันเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ใต้คำพูดเรียบง่ายของอาหลางเขามองหน้าพอปอด้วยสายตาที่ลึกซึ้งเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ถูกเก็บกดมานาน
ความผิดหวังความเสียใจและความรักที่ไม่เคยจางหายทุกอย่างรวมอยู่ในแววตาของเขาก่อนที่เขาจะพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นเด็กคนนั้นไม่ใช่แค่ลูกของฉันคนเดียวเขาเป็นลูกของเธอด้วยคำพูดของเขาสั้นและเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายที่ทิ่มแทงหัวใจพอปอหยุดนิ่งราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนทันทีเมื่อได้ยินคำเหล่านั้นเธอไม่เคยรู้เลยว่าลูกที่เธอจากไปเมื่อหลายปีก่อนยังคงอยู่ตรงนี้และยังเป็นเด็กชายที่เธอได้พบและค่อยๆรู้สึกผูกพันด้วยอย่างไม่รู้ตัวน้ำตาไหลรินอาบแก้มของเธออย่างไม่สามารถหยุดได้ไม่ใช่แค่เพราะความจริงที่เพิ่งค้นพบแต่เพราะความเจ็บปวดที่รู้ว่าช่วงเวลาที่ควรจะได้อยู่กับลูกผ่านพ้นไปโดยไม่มีทางย้อนคืนกลับมาได้หลายวันต่อมาอาหลังพยายามจะหาโอกาสให้ตัวเองกลับมาคืนดีกับพอปอโดยใช้ลูกชายเป็นสื่อกลางช่วยสร้างความสัมพันธ์นี่คือช่วงเวลาที่พอปอต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเป็นโอกาสที่เธอจะได้ทบทวนความสัมพันธ์ที่เคยขาดหายไปเพื่อก้าวต่อไปในฐานะของแม่หลังจากวันนั้นเมื่อเธอต้องมองใบหน้าของเด็กชายความคล้ายคลึงที่ซ่อนอยู่ในดวงตารอยยิ้มและท่าทางทำให้เธอรู้ทันทีว่าลูกชายที่เธอเคยทิ้งไปเมื่อหลายปีก่อนยืนอยู่ตรงหน้าเธอทั้งตื่นเต้นดีใจและสับสนน้ำตาเริ่มล้นในดวงตาของเธอภาพความทรงจำค่อยๆซึมลึกเข้ามาในใจสิ่งที่เธอเคยปล่อยให้หลุดลอยไปกลับมาปรากฏตรงหน้าอีกครั้งทั้งความหวังและความเจ็บปวดต่างถาโถมเข้ามาในคราวเดียวพอปอพยายามเข้าใกล้ลูกชายที่เธอเคยทิ้งไปด้วยหัวใจที่สั่นไหวเธออยากจะสวมกอดเขาอยากบอกเขาว่าเธอเสียใจเพียงใดที่ไม่ได้อยู่กับเขาในวันที่เขาต้องการแม่แต่เธอกลับถูกถ่วงเอาไว้ด้วยความรู้สึกที่ผิดเธอไม่รู้ว่าลูกจะยอมรับเธอหรือไม่ความรักและความผูกพันที่เคยหายไปกลับมาเต็มเปี่ยมในหัวใจของเธอในขณะที่เธอได้เห็นลูกชายเติบโตขึ้นเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงการได้พบกันกับลูกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การพบหน้าธรรมดาเท่านั้นแต่มันคือการกลับมาของความสัมพันธ์ที่เคยขาดหายไปนี่เป็นโอกาสที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้รับทุกสายตาทุกการเคลื่อนไหวของเธอสะท้อนถึงความรักที่มีต่อลูกชายวินาทีที่เธอได้ยินเสียงลูกชายเรียกเธอว่าแม่มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถหาคำอะไรมาบรรยายแทนได้เลยทำให้ฉากนี้เต็มไปด้วยความอ่อนไหวและความเสียใจที่ถูกกลบด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขทิ้งให้ผู้ชมรู้สึกซาบซึ้งและเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายในหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับอดีตของตัวเองในฉากที่อาหลางตัดสินใจจะเปิดใจเพื่อขอคืนดีกับพอปอหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวังแม้จะรู้ว่ามันอาจเป็นโอกาสสุดท้ายก็ตามเขามองเธอด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงความรักที่ไม่เคยจางหายไปเลยแม้จะผ่านความเจ็บปวดและความเสียใจมามากเพียงใดก็ตามอาหลางพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นฉันรู้ว่าฉันทำผิดในอดีตแต่ฉันเปลี่ยนไปแล้วฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับเธอและลูกให้เราได้เป็นครอบครัวอีกครั้งเธอไม่จำเป็นต้องให้อภัยฉันทั้งหมดก็ได้แต่อย่างน้อยให้ฉันได้แก้ไขสิ่งที่เคยทำพลาดไปเขาพูดด้วยหัวใจที่เปราะบางแต่เต็มไปด้วยความหวังว่าสิ่งที่เขาพยายามทำในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองนั้นอาจเพียงพอที่จะชนะใจพอปออีกครั้งแต่เมื่อเขามองเข้าไปในดวงตาของเธอเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเธอมีคำตอบที่ต่างออกไปจากสิ่งที่เขาต้องการพอปอยืนนิ่งมองอาหลางด้วยความอ่อนโยนแต่ในดวงตาเธอกลับเต็มไปด้วยความเสียใจและความลังเลเธออยากจะเชื่อในคำพูดของเขาเธออยากจะตอบรับความหวังของเขาแต่เธอก็รู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ทิ้งร่องรอยลึกเกินกว่าที่จะลบออกได้เธอกลืนน้ำตาที่ไหลออกมาช้าๆก่อนจะพูดด้วยเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่นฉันรู้ว่าเธอเปลี่ยนไปแต่บางครั้งความรักก็ไม่เพียงพอที่จะซ่อมแซมสิ่งที่พังทลายไปแล้วน้ำเสียงของเธอทำให้อาหลางหยุดนิ่งความเจ็บปวดแทรกซึมเข้ามาในหัวใจของเขาเขารู้ว่าเธอไม่ได้ปฏิเสธเพราะไม่รักแต่เพราะความจริงที่ว่าเวลาที่พวกเขาเสียไปไม่สามารถเรียกคืนมาได้อีกแล้วพอปอรู้ดีว่าการคืนดีกับอาหลางอาจจะไม่สามารถนำพวกเขากลับไปสู่จุดที่เคยมีความสุขได้อีกฉากนี้เต็มไปด้วยความซับซ้อนของความรักความเจ็บปวดทั้งสองต่างรักกันแต่ก็ตระหนักดีว่าบางครั้งความรักเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขากลับมาอยู่ด้วยกันได้การตัดสินใจของพอปอเป็นเรื่องยากแต่เธอเลือกที่จะทำเพื่อลูกและเพื่อเส้นทางของตัวเองทิ้งให้อาหลางต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวดในที่สุดผู้ชมจะรู้สึกได้ถึงการต่อสู้ภายในใจของทั้งสองคนความรักที่แม้จะยังคงอยู่แต่ก็ถูกบดบังด้วยความเสียใจที่อดีตได้ทำลายโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ของพวกเขาฉากที่สะเทือนอารมณ์ในเวลาต่อมาก็คือพอปอเอ่ยปากกับอาหลางว่าต้องการเอาลูกไปอยู่กับเธอที่อเมริกาอาหลางถูกบีบให้ต้องเลือกระหว่างการต่อสู้เพื่อรักษาลูกไว้หรือจะยอมปล่อยให้ลูกไปมีชีวิตที่ดีกว่าแม้ว่าภายในใจเขาจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ต้องปล่อยลูกไปแต่ในท้ายที่สุดเขาก็เลือกที่จะเสียสละเพราะสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาคืออนาคตของลูกไม่ใช่ความสุขของตัวเอง
อาหลางรู้ดีว่าการที่ลูกจะได้ไปอยู่กับแม่อาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตของลูกแต่การปล่อยให้ลูกไปนั้นเป็นเรื่องที่เจ็บปวดอย่างที่สุดสำหรับเขาในวันที่เขาต้องบอกลาลูกชายเขาแทบจะไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้การต้องบอกให้ลูกไปอยู่กับคนอื่นแม้ตัวเองจะรักลูกมากเพียงใดเป็นการเสียสละที่ยากเกินบรรยายในวินาทีที่ลูกชายหันหลังเดินไปอาหลางได้แต่มองด้วยหัวใจที่แทบจะพังทลายเขารู้ว่าเขากำลังสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไปแต่เขาก็ยอมทำเช่นนั้นเพราะเขารักลูกมากพอที่จะปล่อยให้ลูกมีอนาคตที่ดีกว่าฉากนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการเสียสละของอาหลางความรักที่บริสุทธิ์และการตัดสินใจที่ต้องทำเพื่อประโยชน์ของลูกแม้จะแลกมาด้วยการทำร้ายหัวใจตัวเองในฉากที่พอพยายามโน้มน้าวลูกชายให้ไปอยู่กับเธอแต่ลูกชายเดินเข้าไปกอดอาหลางแน่นราวกับบอกว่าไม่มีใครจะมาแทนที่ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อได้ผมจะอยู่กับพ่อเพราะที่นี่คือบ้านของผมฉากนี้เต็มไปด้วยความรักอันบริสุทธิ์ของลูกที่ไม่ต้องการสิ่งใดมากไปกว่าการได้อยู่กับพ่อที่ดูแลเขามาตลอดชีวิตพอฟังลูกชายพูดด้วยหัวใจที่เต้นแรงเธอเข้าใจแล้วว่าความรักและความผูกพันที่ลูกมีต่ออาหลางนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดและเธอก็ไม่สามารถเข้ามาแทนที่ตรงนั้นได้เลยในฉากสุดท้ายที่ตราตรึงใจอาหลางตัดสินใจกลับมาแข่งรถอีกครั้งแม้รู้ว่ามันอาจเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายของชีวิตเขาสำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่แค่การแข่งเพื่อชัยชนะแต่มันคือการแข่งเพื่อลูกเพื่ออนาคตของลูกชายเพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เขาเคยให้ได้เขารู้ว่าการแข่งครั้งนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่ผลของการแข่งขันอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปเลยก็ได้เขายืนอยู่ตรงนั้นมองดูรถที่จอดรอเขาอยู่ในดวงตาเต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็เต็มไปด้วยความแน่วแน่เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหูทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านมาผุดขึ้นมาในความคิดความผิดพลาดที่ทำให้ครอบครัวต้องแตกสลายแต่ความรักที่ยังคงมีอยู่กลับไม่เคยจางหายไปเลยในช่วงเวลานั้นอาหลางรู้ดีว่านี่ไม่สามารถจะแก้ไขสิ่งที่ทำผิดไปทั้งหมดได้แต่เขาหวังว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาจะทำเพื่ออนาคตของลูกเมื่อรถเคลื่อนออกจากจุดสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องภาพในอดีตทั้งความเจ็บปวดและความรักพรั่งพรูเข้ามาความเร็วของรถที่พุ่งไปข้างหน้าราวกับเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามที่จะก้าวข้ามความผิดพลาดในอดีตแม้เขารู้ว่าชีวิตของเขาอาจจะจบลงแต่ในใจเขาไม่เคยหยุดรักลูกและเขาจะทำทุกอย่างเพื่อลูกฉากนี้ทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่แค่การแข่งรถแต่มันคือการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ว่าความรักของพ่อมีความหมายมากแค่ไหนเมื่อรถของเขาเข้าเส้นชัยทุกคนที่เฝ้ามองต่างอึ้งกับผลลัพธ์แต่มันไม่สำคัญว่าเขาจะชนะหรือแพ้สิ่งที่สำคัญคือเขาทำทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักจนสุดหัวใจภาพสุดท้ายของเขาทิ้งให้ผู้ชมรู้สึกถึงการเสียสละที่ไม่อาจลืมเลือนและในท้ายที่สุดภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้คุณซาบซึ้งในคุณค่าของความสัมพันธ์และทบทวนถึงสิ่งสำคัญในชีวิตว่าบ้านและครอบครัวอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไปแต่ความรักต่างหากคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมีความหมายมากที่สุด All About Along 阿郎的故事เป็นภาพยนตร์ดราม่าฮ่องกงออกฉายในปี 1989 กำกับโดย Johnny Tu นำแสดงโดย Chow Yun-fat Sylvia Chong และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูและอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง